นี้เราออกจากสถานีสำเพ็ญนะครับเดี๋ยวกำลังจะมุ่งหน้าไปสู่สถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงนั่นเองเดี๋ยวให้ดูสภาพบรรยากาศนะครับวันนี้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2563 นะครับโอ้ติดไฟแดงรถไฟที่นี่ติดไฟแดงด้วยนะปังกรการุณมิตรบ้านราชวิถีบ้านแล้วเด็กโอ้บ้านเด็กน้อยบ่อสูบน้ำราชวิถีนี่คือถนนราชวิถีนะครับส่วนที่ขนานไปกับรางรถไฟก็เป็นถนนกำแพงเพชร